กลัวของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆอ่ะกูถีบแท้กลัวถีบแน่มึงจะโดนตีนถีบไหนเขาแท้ๆอ่ะของแท้มึงก็ดูไว้กลัวของแท้ของจริงมึงดูไว้ของแท้ของจริงไหมเหล่ามึงก็ดูตัวกูจะถีบหน้ามึงอย่ามาลั่วคนกระโตกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงเดี๋ยวกูดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วกูถีบแล้วกระแทกฟันหน้ามึงก็โยกมากระแทกฟันหน้ามึงก็ลุดไปกระแทกอ่ะกัดเชาะแล้วก็เชาะแล้วก็แฉกกระโทกกระทากกระโทกกระแทกของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้แค่นี้นะแล้วของ